ในการเชื่อมต่อเดินสายจะมีกล้องหน้าตัวใหญ่นี่นะครับแล้วก็จะมีสายที่เป็นตัว Y มาให้นะครับสายตัว Y ก็คือตัวนี้ซึ่งเราจะต้องเชื่อมกับไฟมานะครับไฟตัวนี้สามารถที่จะพ่วงกันได้หมดเลยนะคุณต้องดูว่าไฟของคุณมาแบบไหนถ้าเกิดเชื่อมต่อกับ OBD แบบนี้คุณก็เอาตัวนี้ไปเสียบแล้วก็ออกมาเป็น USB-C พอร์ตตัวผู้นะครับหมายความว่าคุณจะต้องเอามาเสียบกับตัวนี้ซึ่งเป็นตัวเมียนะครับเสียบลงไปแบบนี้เลยแล้วตัวนี้ก็จะต้องไปด้านหลังไปกล้องหลังนะครับแบบนี้นะเขาจะมีบากให้เสียบอยู่นะครับเสียบลงไปก็แก๊กแบบนี้เราก็จะได้ไฟไปกล้องหลังนะครับพร้อมกับตัวนี้ซึ่งเป็นพอร์ต USB-C เช่นเดียวกันเข้าใจว่าพอร์ตทั้งหมดเนี่ยต่อพ่วงกันหมดเลยนะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาเสียบกับกล้องหน้าฝั่งทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้คุณก็จะสามารถต่อไฟครั้งเดียวหรือต่อจาก OBD หรือต่อจากอะแดปเตอร์ตัวนี้เสียบช่องจุดบุหรี่ไปหากล้องหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็มากล้องหน้าได้ด้วยซึ่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีกล้องบันทึกห้องโดยสารด้วยสุดยอดเลยนะครับมีกล้อง3ตัวในรอบเดียวในกล้องตัวเดียวนะครับเซตเดียวเนี่ยมีกล้องทั้ง3ตัวสามารถบันทึกได้ครบเลยนะครับโอเคไฟมาแล้วครับรู้สึกว่าต้องเตรียมตัวสักหน่อยเพราะว่าอะแดปเตอร์มือถือเนี่ยเขาจะต้องมีการจูนนิ่งอยู่นะครับไฟด้านนี้เป็นไฟแดงแล้วก็ไฟ Wi-Fi ยังไม่ติดยังไม่ขึ้นโอเคสำหรับวิธีการเชื่อมต่อเพื่อตั้งค่าแล้วก็ดาวน์โหลดวิดีโอดูวิดีโอของกล้องหลิงตู LD08 ก็ใช้แอปเดิมนะครับก็คือแอปหลิงตูเนี่ยแหละครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Apple Store และ Google Play นะครับคุณจะสมัครด้วยก็ได้หรือจะไม่สมัครก็ได้เปิดแอปแล้วใช้งานได้เลยนะครับผมเปิดก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแอปเขาอัปเดตเรื่อยๆนะแต่ก่อนไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับก็อนุญาตนะครับโอเคนะครับเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi ที่ตัวมือถือผมเชื่อมต่ออยู่นะครับตอนนี้สังเกตดูอัปเดต New Version เมนูหรืออะไรพวกนี้ Local Video นะครับวิดีโอที่อยู่ในแอปที่เราเคยดาวน์โหลดนะครับยังไม่มีในการเชื่อมต่อก็ให้คุณสลับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ของมือถือเข้ากับ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากกล้องหลิงตู LD08 นะครับก็สลับไปตัวนี้สังเกตดูนี่เป็นวิธีการที่เขาแนะนำในการเดินสายครับเขาก็แนะนำไปแล้วก็ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมารหัสครับรหัสปกติก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับหรือ1 2 3 4 5 6 6 8หรือ8 4ตัวแล้วก็9 4ตัวนะครับนี่คือรหัส Wi-Fi เริ่มต้นนะครับโอเคเขากำลังจะไปเชื่อมต่อครับโอเคเราไปเชื่อมต่อก่อนนะครับคุณจะเห็น Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณก็จะเห็นชื่อ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาหลิงตู-LD08 ตัวนี้นะครับก็ให้คุณกดเข้ามาใส่รหัสผ่านครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับโอเคเป็น1 ถึง 8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8รอดูว่าเขาจะเชื่อมได้ไหมนะครับโอเคถ้าแบบนี้ถือว่ากำลังเชื่อมอยู่นะครับแต่เขาออกเน็ตไม่ได้นะเพราะว่ากล้องไม่ได้ออกเน็ตนะครับลองดูว่าได้ IP หรือเปล่านะครับโอเคได้ IP แล้ว 192.168.1.20 แล้วเราก็กลับไปที่แอปครับแอปลิงตูเจอแล้วครับ Wi-Fi Connect แล้วก็กดเข้าไปที่กล้องได้นะครับนี่คือการเข้าไปยังกล้องหลิงตู LD08 นะครับโอเคนะครับเราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง3กล้องแล้วสังเกตดูครับตัวนี้เป็นกล้องหลังนะครับล่างขวานะล่างขวาเป็นกล้องหลังนะครับตอนนี้เราบันทึกกล้อง3ตัวนะครับกล้องก็อุ่นๆนิดหน่อยก็โอเคอยู่ในระดับที่รับได้นะครับสำหรับการตั้งค่าละเอียดนะครับก็เข้ามาที่รูปฟันเฟืองทางขวาบนนะครับโอ้โหเยอะมากวิดีโอ Resolution สามารถเลือกได้2ชุดนะครับ
เราไม่สามารถคัสตอมได้ก็จะมีแค่ความต่างของกล้องหน้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถัดไป Loop Record ทีละ1 นาทีต่อไฟล์นะครับถ้าเกิดว่าเราเรคคอร์ดนานเกินไปถ้าเกิดมีความจำเป็นที่จะต้องบันทึกเนี่ยบางทีมันบันทึกไม่ทันมันเสียแนะนำว่าบันทึกทีๆ1 นาทีนี่แหละกำลังพอดี BLDR ก็คือเป็นความชัดของสีนะครับ Export ก็คือปล่อยให้เป็น Default ไปเลยนะครับไม่ต้องสว่างมากกว่าปกตินะครับหรือคุณรู้สึกว่ามันอึมครึมฟิล์มหน้ารถไม่ชัดคุณก็เพิ่มความสว่างก็ได้นะครับถ้าฟิล์มหน้ารถมืดหน่อยก็เพิ่มความสว่างไป Audio Record เปิดอยู่ Video Encode ก็ Default ครับ G Sensor สั่นแค่ไหนถึงรู้สึกว่าสั่นนะครับก็ประมาณเป็น default ก่อนก็แล้วกันถัดมาครับ picture in picture ก็คือ all camera ก็คือเราโชว์กล้องทุกตัวบนหน้าจอของมือถือเวลาเราดูนั่นเองนะครับ parking mode ครับ parking mode เปิดไม่ได้เราจะต้องเสียบพอร์ต OBD กับรถยนต์เขาจะ detect ว่ามีไฟหรือเปล่าเป็นแบบไหนถึงจะเปิดโหมดนี้ได้นะครับเขาบอกว่าต้องใช้ 3 lead hardware kit นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ถัดมาวอลลุ่มเสียงครับเสียงระดับกลางนะครับ voice control เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ผมเคยรีวิวการสั่งงานด้วยเสียงเบื้องต้นไปแล้วเดี๋ยวมาชมกันว่าสั่งอะไรได้บ้างนะครับ voice command นี่ครับ turn on Wi-Fi turn off Wi-Fi Wi-Fi is off เนี่ยครับลองสั่งงานด้วยเสียงครับ turn off Wi-Fi Wi-Fi is off เนี่ยครับ turn on Wi-Fi Wi-Fi is on ประมาณนี้นะครับลองสั่งได้ voice command จะมีแค่นี้ open recording Recording started ประมาณนี้บางทีต้องพูดให้ชัดๆนะครับถัดมา ADAS Intelligent Driving Assistant นะครับเป็นการเตือนต่างๆนั่นเองก็มี4หมวดนะครับมีการเตือนออกนอกเลนเตือนการชนเตือนรถเคลื่อนที่นะครับเหมือนกับว่าเลื่อนรถออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีเตือนการชนด้านหน้าโอเคเราลองถอยกลับไปโอเคผมเปิดหมดเลยนะครับเดี๋ยวทดสอบกันถัดมา Latitude Driving Reminder ก็คือเตือนคนหลับในเตือนตัวเอียงออกนอกที่นั่งของคนขับอะไรประมาณนี้ผมตั้งให้เตือนทุกๆชั่วโมงเป็นการพักผ่อนครับให้ผ่อนคลายนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมา Daytime Format ผมเลือก DDMY ครับผมชอบอันนี้นะครับแล้วก็ถัดไปความเร็วครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเซตให้หมดเลยแนะนำว่าเข้ามาเซตแบบนี้ก่อน Boot Ringtone นะครับ GPS Info ยังไม่ได้ออก GPS แล้วก็มี Rear Rotate โอเคก็เลยกลับหัวกล้องนะครับอื่นๆ IR LED ก็น่าจะเป็นในห้องโดยสาร Infrared Auto ครับไม่เป็นไรอยู่ที่แสงนะแล้วก็ Video Stamp บน VO ให้เขียนอะไรลงไปบ้างนะครับเขียน Daytime เขียน Speed เขียน GPS เขียนโลโก้ยี่ห้อเขียนโมเดลโอเค Time Zone เป็น GMT+7 ครับของประเทศไทยนะครับโอเค Synchronize Time โอเคซิงกับตัวโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็อื่นๆ Format Wi-Fi Name รหัส Wi-Fi แนะนำให้คุณเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยครับเปลี่ยนเป็นตัวที่คุณชอบเลยนะส่วนอื่นๆของการตั้งค่าก็หมดแล้วครับมีการ Restore เป็นค่า Default ได้นะครับแล้วก็อื่นๆ Firmware การตั้งค่ากล้องหลิงตู LD08 ก็คล้ายๆกับพวกกล้อง D100 D600 รุ่นอื่นนะครับเป็นเมนูเซตเดียวกันแต่ว่ารายละเอียดของฟังก์ชันเนี่ยจะต่างกันขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับใช้งานง่ายนะคุณที่เคยใช้งานกล้องหลิงตูอยู่แล้วคุณก็สามารถที่จะซื้อรุ่นนี้มาเพื่อบันทึกทุกอย่างครบตามฟังก์ชันของเขาได้เลยโดยที่เป็นการอัปเกรดกล้องนั่นเองนะครับก็แนะนำเดี๋ยวเราไปทดสอบกันคุณก็จะเห็นรายละเอียดเพียบเลยดูซิมเพิลใช้ง่ายแต่ครบนะครับ